สวัสดียามเช้าครับเพื่อนชมรมคนรักห่านนี่เป็นวันเสาร์ที่ท้องฟ้าอึมครึมทำให้บรรยากาศที่บ้านสวนดูปกคลุมไปด้วยเมฆเช้ามาก็ได้ความสุขกับลูกห่านตอนนี้อายุได้1 เดือนนิดๆเขากินเก่งกินทั้งวันแล้วก็มาอยู่ใกล้ชิดเราตลอดนั่นคือบ่งบอกได้เลยว่าชีวิตลูกห่านเขามีความสุขและความน่ารักในตัวทำไมถึงได้หลงไหลในห่านเพราะว่าเขาเป็นสัตว์น่ารักเขาจำคนเลี้ยงคนที่คุ้นเคยกับเขาถ้าคนไม่คุ้นเคยนี่เขาก็จะร้องจิบจับตอนนี้เสียงยังไม่เปลี่ยนผมก็ไม่รู้อายุเข้าขนาดไหนเสียงถึงจะเปลี่ยนแต่ตอนนี้อายุได้1 เดือนนิดๆยังมีเสียงจิบจับอยู่แต่เวลาคือบุกรุกเขาก็จะส่งเสียงแต่ถ้าเราเข้าไปเขาก็จะเข้ามาหาเราเพราะคุ้นเคยกับเราที่บ้านสวนลพบุรีนั้นเรื่องหญ้าอาหารสมบูรณ์ครับไม่ต้องกลัวว่าจะอดหญ้าแต่ที่แน่คือลานหน้าบ้านผมเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มเตียนแล้ว วันนี้ให้น้ำก็อยากขึ้นมาใหม่หญ้าประเภทนี้เขาชอบมากโอเคครับก็ขอให้เพื่อนชมรมคนรักห่านมีความสุขกับการเลี้ยงห่านผมก็ไม่มีอะไรที่จะโชว์ได้นอกจากห่าน3 ตัวก็รอจนกว่าเขาจะมีครอบครัวสมาชิกใหม่ของเขาเองก็ขอให้เพื่อนมีความสุขสวัสดีวันเสาร์ยามเช้าที่บ้านสวนลพบุรี